How have you been doing เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้เราเรียนมาถึง Unit 4 แล้วนะคะวันนี้กำลังจะเริ่ม Unit 4 ถ้ามาถึงวันนี้แล้วแสดงว่าเราก็ใกล้จะจบเข้าไปทุกทีแล้วนะคะยังจำได้ไหมคะว่าครั้งแรกที่เรามาเจอกันเราก็ต้องมีการแนะนำตัว Self Introduction ใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็เข้ามาเจอเพื่อนเจอฝูงมีการอภิปรายเสนอความคิดเห็นเสนอแนวไอเดียอะไรต่างๆนะคะได้เรียนรู้การถามตอบต่อมาเราก็จะมีการพากันไปงานประชุมวิชาการเราจะได้ไปเสนอแนวคิดความคิดอะไรต่างๆเพิ่มเติมแล้ววันนี้นะเราจะไปนำเสนอนะคะคราวที่แล้วเราไปประชุมวันนี้เราไปนำเสนอเลยนะคะในงานวิชาการค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่เราจะคุยกันในบทที่4นี้นะคะก็คือหัวข้อ Networking for Introverts นะคะอันนี้มันเป็นชื่องานประชุมวิชาการนานาชาติที่เขาจัดนะคะแล้วก็นำเรื่องมาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำศัพท์ว่า introverts นะถ้าเรายังไม่รู้จักคำนี้เดี๋ยวไปลองเปิด Google ดูก็ได้นะคะหรือจะไปลองฟังดูในเรื่องราวที่จะได้เรียนรู้ต่อไปก็อย่างได้นะคะเอาละค่ะพอหลังจากที่เราไปทำความรู้จักกับคอนเฟอเรนซ์อันนี้แล้วนะคะไปงานประชุมวิชาการอันนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานประชุมวิชาการนะเราก็ต้องไปเจอคนแปลกใหม่อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอคนใหม่ๆเราทำอะไรคะแนะนำตัวใช่แล้วค่ะเราต้องทำความรู้จักเขาใหม่ใช่ไหมคะเวลาไปเจอกันที่งานประชุมวิชาการเราแนะนำตัวเราก็ต้องชวนกันคุยจริงไหมเราก็จะได้เรียนบทที่ถัดมาหัวข้อถัดมาเนี่ยนะคะชื่อว่า How to start a conversation นะว่าในเรื่องการชวนคุยทำความรู้จักนะคะคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่เจริญก้าวหน้าบ้างคะถ้าใครตอบว่าได้เรียนรู้การแนะนำตัวซ้ำสองแล้วก็ถือว่าตั้งใจเรียนจริงดีมากค่ะครูปรบมือให้นะคะแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาบอกย้ำซ้ำทวนกับเรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะเขาก็ต้องมีพัฒนาการบ้างนะคะจากการที่แนะนำตัวเองกับเพื่อนร่วมเรียนตอนนี้เราก็มาแนะนำตัวเองกับเพื่อนร่วมอาชีพแล้วค่ะมันก็คงจะเหมือนเดิมไหมเหมือนไม่เอ่ยเดาซิเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือมีอะไรบางอย่างเพิ่มมาด้วยเดาเลยเดาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยค่ะแน่นอนว่าทำความรู้จักในบทนี้ก็ย่อมไม่เหมือนกับความรู้จักทำความรู้จักสมัยบทเรียนแรกๆนะคะเวลาเราไปงานประชุมวิชาการใช่ไหมคะเราก็มักจะไปเพื่อประชุมไปเข้าฟังคนอื่นเขาพูดหรือไม่ทีเราก็นำเสนองานของเราในงานประชุมวิชาการที่ว่านั้นนะคะทีนี้ระดับเราเนี่ยเวลาที่เราไปงานประชุมวิชาการนานาชาติค่ะเขาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนเวลาเราไปนำเสนอเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษจริงไหมคะนะเพราะว่านานาชาตินี่ผู้คนก็หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะมาจากต่างประเทศทั้งที่ในเอเชียกันเองของเราเนี่ยแล้วก็มาจากยุโรปมาจากอเมริกามาจากที่ไหนต่อไหนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแต่ละคนก็พูดภาษาไม่เหมือนกันแต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะทีนี้เวลาเราไปนำเสนอเรื่องราวที่ต้องการนำเสนอเราเตรียมไปได้ใช่ไหมคะเตรียมไปให้แม่นเลยแล้วเราฝึกซ้อมไปอย่างดีเราจะพูดตอนไหนเราจะฉายภาพอะไรนะหลังจากนั้นเราจะยืนจะเดินจะทำท่ายังไงเตรียมได้หมดใช่ไหมคะแต่พอหลังจากที่เราพูดจบเสร็จเท่านั้นล่ะโอ้โหผู้คนมากหน้าหลายตามาจากทุกสารทิศที่มานั่งฟังเราพูดถึงตอนนั้นเขาจะพากันถามคำถามค่ะแล้วพอเราซึ่งตื่นเต้นตรึกตึกตักในใจนี่ตื่นเต้นตลอดเวลาจบซะได้โอ้โหโล่งอกไปทีที่ไหนได้คนยกมือถามกันอีกนะไม่จบง่ายๆเพราะฉะนั้นในช่วงที่เป็นคำถามถ้าเขาเกิดถามคำถามบางอย่างมาแล้วเราตอบไม่ได้เราจะทำยังไงคะเราจะยืนสตัน
ไปหลายนาทีไม่ได้นะคะหรือจะยืนรอจนหมดเวลาก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบอะไรสักอย่างออกไปเทคนิคที่จะสอนในช่วงนี้นะคะ sample presentation when you don't know an answer ใช้แก้สถานการณ์ค่ะเวลาที่เราขึ้นไปนำเสนองานวิชาการในการประชุมวิชาการแล้วมีคนถามคำถามที่เราตอบไม่ได้ซึ่งแน่นอนค่ะโอกาสเกิดขึ้นจริงมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะถ้ายังไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้หรอกนะคะแต่ถ้าเราเรียนบทนี้แล้วก็เท่ากับว่าเราเตรียมพร้อมนะคะถ้าต้องเจอขึ้นมาวันใดเราก็มีไม้ตายไว้รับมือแล้วค่ะไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะคะหัวข้อต่อไปค่ะ asking questions in English question structure แม่ยังต่อเนื่องกับงานไปประชุมวิชาการของเรานั่นแหละพอเราประชุมเสร็จเรานำเสนองานเสร็จตอบคำถามอะไรเรียบร้อยหมดปุ๊บทีนี้งานมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวมันมีคนเยอะแยะไปหมดมีเซสชั่นน่าสนใจเยอะแยะไปหมดเราก็ไปดูชาวบ้านเขาบ้างนะคะพอไปดูแหมนำเสนออะไรที่น่าสนใจมากแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรายังอยากรู้เราอยากถามบ้างแหละทีนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถถามคำถามได้ถูกต้องแล้วก็เรามีเทคนิคค่ะที่จะใช้วิธีการประสมชิ้นส่วนยังไงให้เป็นประโยคคำถามหัวข้อนี้นำเสนอลำดับขั้นการประสมคำนะคะให้เป็นประโยคคำถามแบบง่ายๆนะคะเราจะมีเป็นช่องมาเลยว่าอ๋อต้องช่องนี้นะต้องมีคำประเภทนี้อันนี้มีคำอีกประเภทหนึ่งถัดมาเป็นคำอีกประเภทหนึ่งแล้วก็เราก็ทำความรู้จักกับแต่ละประเภทว่าจะต้องเป็นแบบไหนเป็นคำอะไรบ้างแล้วเรานำแต่ละตัวมาเรียงกันใหม่พอเรียงกันเสร็จปั๊บได้คำถามเรียบร้อยเลยนะคะทำเป็นประโยคทำแบบง่ายๆเหมือนทำบะหมี่สำเร็จรูปเลยนะคะทำตามขั้นตอนให้ครบเดี๋ยวก็ได้ประโยคคำถามมานะคะและตามมาด้วยว่าจะตอบยังไงดีให้ถูกต้องค่ะและหัวข้อสุดท้ายในบทนี้เลยนะคะก็จะเป็นหัวข้อที่มีความหมายกับทุกชีวิตนะกล้าอ้างอย่างนี้เลยนะคะเพราะมันชื่อว่า What is critical thinking and reasons why it is important เห็นไหมคะแค่ชื่อก็กินขาดแล้ว What is critical thinking มันคืออะไรคะมันคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูเฉลยความหมายของ critical thinking นะคะแล้วยิ่งกว่านั้น why it is important มันสำคัญอย่างไรถ้าเรามี critical thinking แล้วมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไรนะคะในบทนี้ก็จะไล่บอกเราบางทีละอย่างทีละขั้นทีละตอนเลยว่ามันดีกับชีวิตเราอย่างไรนะคะเราไปดูแล้วเราก็ต้องมีวิจารณญาณอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกใช่ไหมคะพอเขาบอกอะไรมาเราก็ต้องคิดเอามาใคร่ครวญกันดูซะก่อนว่ามันถูกต้องไหมมันเหมาะสมไหมมันใช้ได้จริงหรือเปล่ามันใช้กับชีวิตชาวไทยอย่างเราได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปฟังอะไรต่างๆที่ในงานประชุมวิชาการเนี่ยมันคือการที่เราได้ไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างออกไปให้เห็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะได้ฟังอะไรที่มาจากต่างถิ่นต่างที่แล้วเราไปเก็บมาใช้วิจารณญาณคิดว่าเราสามารถจะเอามานำเสนอเอามาใช้เอามาพูดเอามาสอนหรือมาทำอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในประเทศไทยได้ไหมเราต้องมี critical thinking นี่แหละค่ะนะคะนอกจากนี้ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายพูดแล้วจะหาว่าคุยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องพลาดไม่ได้นะคะเราจะได้ใช้ความคิดอย่างมีวิจารณญาณกันว่ามันจริงเท็จประการใดถ้าพร้อมจะเข้าสู่บทเรียนแล้วไปกันเลยค่ะ